ของมาเปลี่ยนให้ เล่นให้สบายใจ เดี๋ยวเขาไปอยู่ปุ่นก็เดี๋ยวเจ้าน้อยจะท่องหาจะได้แต่เป็นที่สงสัย จะอีจงใจ อันอยู่กับเหลนเท้านี่เนอะมาให้บดีกับป้อนะ ป่านี่แหมโม่หรอ มีปลาหยัง นี่ก็คนดังมันมีดูนี่เนาะ ไปแล้วมันลงแม่น้ำไปแล้ว แถมสักกัมเนาะ ขอไปคอยแล้วค่ะ มาแล้ว แล้วปุ่นคอนสัตว์แล้ววะ ก็จะเล่น อย่างนั้นอย่างนั้นฮะ